อะไรนะชอบคันนี้นี่คันนี้แรงกว่านี่คันนี้นี่1,200 ซีซีนะครับอันนี้เป็นรถอิตาลีนะดูนะดูรถแต่ละคันนะครับนะแล้วมาดูรถเรานะเอาไปเก็บเล็กสุดในงานแล้วมั้งเนี่ยไปครับกลับเถอะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะแล้วมาหาด้วยให้รางวัลเราเป็นรางวัลนะใช่สวยเป็นผู้เชิญรางวัลแม่ก็จะไปไม่ได้เหมือนเพื่อนแต่พี่ไม่สามารถอะไรได้นะท่านผู้ชมนะผู้ชมนะเพราะว่ามีคนมาพูดอย่าปล่อยมือฉันอย่าจากไปไหนเลยแค่อยากให้เธอบัตรลงทะเบียนนะนี่ดูรถได้เบอร์30ด้วยบอกเลยวันเกิดเราเลยนะเบอร์30เนี่ยแสดงวันนี้เราต้องได้รางวัลอะไรนะนี่คันนี้แรงกว่านี่คันนี้นี่1,200 ซีซีนะครับอันนี้เป็นรถอะไรรถอิตาลีชอบมากเลยใช่รถอิตาลีครับรถอิตาลีนี่นะคนเชิญเราเข้าไปนะเชิญเรามางานนะชื่ออะไรไม่รู้นะนี่นะดูนะดูรถแต่ละคันนะครับนะแล้วมาดูรถเรานะเอาไปเก็บเล็กสุดในงานแล้วมั้งเนี่ยโอเคไปกลับเถอะน้องคิดว่าไงนะครับ ไปครับกลับเถอะกลับเห็นรถแล้วเขินครับอายเลยนะสงกรานต์ทำไมกลับมาขี่ได้ดีขนาดนี้ก็ข้ามฝั่งนะครับอาจจะใครเครียดเลยโอเคนี่ก็คือบรรยากาศหน้างานนะครับนะโอ้โหผมเห็นซ้อมแรกมีแต่คันใหญ่ๆนะ3 คันรถไทยอ่ะนี่นะท่านผู้ชมนะมีแต่พวกรถใหญ่ๆนะแต่ก็ไม่สุดนะสำหรับผมไม่สุดนะมาดูรถสุดๆดีกว่านะนี่เห็นไหมสุดยอดนี่ผมบอกเลยคันนี้เนี่ย1,200 ซีซีนะเนี่ยบอกเลยคันนี้เนี่ย1,200 ซีซีนะเนี่ยสุดๆนะแต่ละคันเราไม่ถ่ายนะบอกเลยไอเนี่ยรถเล็กๆเนี่ยเราไม่ถ่ายนะเราถ่ายรถใหญ่ๆนะนี่สกูปปี้1,500นะสกูปปี้1,500นะแต่นี่อะไรวะเดี๋ยวอ่านชื่อรุ่นก่อนนะอะไรวะคลิกหรือเปล่าโอ้โหนี่มีรอยบาดด้วยนะสุดนะจริงๆโอเคนะท่านผู้ชมนะนี่แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศนะมาเยอะเหมือนกันนะทีแรกเราก็คิดว่าจะมาไม่เยอะเท่าไหร่นี่อะไรเนี่ยนี่รถอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมเราไม่รู้จักลีเวสป้านะพวกเวสป้านะแต่ท่านผู้ชมนะเราชอบคันนี้มากเลยนะโครงแดงนะรถสีเขียวโอ้โหนี่ถ้าเราทำโครงแดงนะจะออกมาลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะสดใสกันเลยทีเดียวนะฟุ้งฟริ้งฟุ้งปิ้งปิดพัดก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือก่อนหน้านี้เขาก็จะมามีเกมให้ร่วมสนุกกันก็มาสอนโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานานแล้วก็ลองดูค่ะรับรองคุณเครื่องติดสตาร์ทไปนุ่มขึ้นไปถึงบุรีรัมย์เลยค่ะพุ่งไปเลยนะคะแวะมากันได้ที่บูธอีมิสึนะครับอะไรนะแก้วหลอดไฟสตาร์ทเครื่องเสร็จไปบุรีรัมย์เลยนะใช่ค่ะงานของน้ำมันเครื่องใช่อันนี้ก็ราคาพิเศษด้วยใช่ค่ะแล้วก็คนที่ชมอย่างที่บอกก็จะได้ของที่ระลึกจากทางบูธไปด้วยนะคะกลับบ้านได้เหรอกลับบ้านได้นั่งนานกว่าจะกลับพี่แพมเป็นคนใจปั้มไหมคะคือคนละขวดก็พอสมควรเปได้อยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้น้องจะพาพี่แพมมาเท
อ๋อเอาปากคาบไว้ เราจะแจกรางวัลกันตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ โอ้โหเริ่มอะไรเริ่ม มา แข่งก่อนเลย รับอาหารรับอาหาร เพราะว่าเราเห็นหลายคนมาเร็วมาไว รับอาหารด้วย ให้รางวัลคนมาไวนะ ใช่รบกวนโดนัทกับน้องจิ๊บทางนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวได้สาวสวยเป็นผู้เชิญรางวัลนะคะ ก็จะไปไม่ได้เหมือนเพื่อน รักมากแต่พี่ไม่สามารถ โอเค อะไรได้ นะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่า เฮ้ย เพราะว่ามีคนมาพูด โปรดอย่าปล่อยมือฉันอย่าจากไปไหนเลยแค่อยากให้เธอรู้ นี่นะท่านผู้ชม แล้วเราจะกินยังไงวะเนี่ยฮะเราราดมาขนาดนี้แล้วเราจะกินยังไงเป็นไงบ้างครับ ดีครับดีครับ อะไรดีฮะ ซิตี้อย่างเดียวซิตี้อย่างเดียวครับอย่างอื่นไม่ดีเลยครับผม เป็นไงฮะ บอกเลยนะว่างานนี้ไม่ได้กูด ไม่ได้พูดใช่ไหมฮะอาหารอร่อย พิตตี้อร่อยพิตตี้อร่อย โอเคนะ ถือว่ายังไม่สุดเท่าไหร่ ยังไม่สุดอ่ะ มีสุดกว่านี้ครับ ต้องแบบไหนครับ ยังไม่สุด ขอเมียหรือยังฮะที่มาเนี่ย บอกแล้วครับ บอกแล้วนะ แต่เขาหลับอยู่เลยออกมาได้ บอกเมียว่าไปวัดทำบุญนะโอเคนะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขอจั่วกันก่อนนะเราหิวมากเลยเนี่ยตอนนี้นะเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับเอาเมื่อวานหาข้อมูลเลยกินเร็ว ทีให้ทีของมาใจอ่ะ 2 ที่ 3จะ2 ที่ 3 อ่ะสองสามไปเลยโอ๊ยตายแล้วหนูไม่เห็นเลยนะว่ามีคนมาชูนิ้วอะไรตรงนี้นะไม่เห็นเลยจริงๆไม่มี ๆในกระช่วงถามตอบนะครับนะถามตอบแจกรางวัล อย่าถามผม อย่าถามผม ถามเรามั่งได้ไหมเนี่ยอืมถ้าถามเราจะเอารางวัลเป็นอะไรครับ ไม่เอาครับ ตอบไม่ได้ครับ ตอบไม่ได้นะ เดี๋ยวกิจเดี๋ยวยูอะน้อง โอ้โห เป็นของโปรดของผมเลยอ่ะ ของโปรดตายแล้วดูเราดินะ แล้วก็ดูของน้องกิจนะ ดูนี่เนี่ย โอ้อ๋อเราคอแห้งไงเราคือเราคอแห้งไงแล้วเราจะกินน้ำเยอะไงเนี่ยแหมคนไม่ไอคนไม่กินเนี่ย ล้างมาเก็ตไปนิด สุดยอดเลยนะ เป็นมหาเศรษฐีได้กัน นี่เดี๋ยวเรามีลูกแล้วเราจะให้ลูกเราหัดขี่อย่างนี้นะ ทำบริษัทบริหารจัดการวงการกีฬาด้วยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปยูเวนตุสเงินเข้ากระเป๋าเราซีใช่ไหมหลายล้านเลยหลายร้อยล้านเลย หนูยกได้ไหมหนู คือเข้าใจทำมาหากินไปเป็นตัวแทนขายของให้กับยูเวนตุสด้วยนะครับเดี๋ยวเราให้คัดเลือกของคริสเตียโนโรนัลโดเลย ช่องทางทำมาหากินนั้นมีหลากหลายเหลือเกิน คนที่เก่งในบางเรื่องอาจจะตกงานก็ได้นะเพราะว่าคนที่ชนะการแข่งขันเนี่ยกลับไม่คงที่นะอย่างมันเองนะตามไม่ทันสำหรับปกติวันนี้ จริงๆมันไม่ได้ยาว โอเคนะท่านผู้ชมนะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมนี่นะนำไปแล้วนะครับเว็บพันดับเบิลดาวนำไปแล้วนะครับผมโอเคนะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เราก็มานั่งดูจอนะนี่นะมืดเลยนะมืดเลยทีเดียวนี่นะโอเคระหว่างที่ทุกคนกำลังตั้งใจดู MotoGP นะครับเดี๋ยวเราก็จะแอบไปถอดท่อนะเราจะแอบ ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่เหรอโอเคนะโอ้โหไปแล้วนะไปแล้วเฮียโอ้ยนะตอนนี้มีใครที่กำลังดู PPTV อยู่บ้างนะครับนะมีใครดูไลฟ์สด MotoGP อยู่บ้างไหมบวกหนึ่งนะนี่ไม่ได้ไลฟ์สดนะอ้าวเฮียอ้าวทำไมลงไปนอนซะแล้ว โอ้รีบจังเลยนะสงสัยง่วงนะไปละโอเคไปละนี่
นี่โอ้โหแม่งเรียกว่าศอกเช็ดพื้นนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราก็จะนั่งดูอย่างนี้เรื่อยๆแหละนะพวกนายอยากไปดูพวกนายก็ไปเปิดเอานะโอเคนะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะเนี่ยเราไม่ค่อยสบายด้วยนะเอาไปดูกันแค่น้ำจิ้มนะเอาปรบมือครับปรบมือ โอเคขอลาไปก่อนสวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับนะลาไปก่อนนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เราด้วยนะครับนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคลิปเราจะได้ขึ้นมาแจ้งเตือนที่โทรศัพท์นายนะโอเคนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ I see the fear inside your eyes. I see the pain in your smile. I can finally see you now.